บอกว่าเรามาช่วยชีวิตสัตว์กันเถอะน้องๆสัตว์ติดอยู่ในน้ำแข็งอันนี้เห็นซะเลยเนี่ยบอกว่าโอ้แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะเอาแก้มาช่วยพี่กัดสิ Get Cat TV วิธีช่วยเหลือสัตว์ต่อไปนะคะ น้องๆบอกว่าต้องเอามาละลายน้ำโอ้ดูพี่กัดปั่นสิออกมาได้สักตัวไหมเนี่ยโอ้อุ๊ยฉลามจะออกมาแล้วน้องเกดฉีดฉลามสิ แล้วเมื่อกี้เคาะมาเลยก็เลยเอาออกเลยไอ้ถุงเขาเคาะขาเคาะอ่าน ไหนออกมาสักตัวไหม อันนี้ฉลามโอ้อย่างเลย โอ้พี่กัดช่วยน้องอีกแรงนึงโอ้โหพี่กัดลากเลยโอ้พี่กัดบอกเอาแช่ในแก้วเดี๋ยวมันก็ออกมา พี่จะออกมาก่อนฉลามมาหรือเปล่าเนี่ยดีสิดูทีฉลามออกมาแล้วเนี่ย อุ้ยเพนกวินจะออกมาแล้วเพนกวินจะออกมาแล้ว ไอ้มาเลยอ๋อไอ้แก่ เอากัด วัน อุ้ยเพนกวินจะออกมาแล้วเอาเกดช่วยเหลือเพนกวินแล้ว มาดูดิโอ้ย อุ้ยมีปลาหมึกมีพี่ปูด้วย ปูทำไมพลัง มีน้ำแข็งกันใหญ่เลย ไหนช่วยตัวไหนได้บ้างนะ มือใจดำ ไหนดึงอันเอาการดึงฉลามออกมาได้แล้ว นี่แค่น้องๆพี่กัดช่วยปลาฉลามวาฬได้แล้วตัวหนึ่งเย้สุดท้ายพี่กัดก็ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ได้ทุกตัวแล้ว